วัสดีครับผมบ่าวฮิปชาแนลช่วยงานเต็มที่ครับวันนี้เองแต่ปีใหม่นี่ครับรอรถไถครับรถไถปรับก่อนพิกัดดอนแคซอย1ครับงานเหมาเล่งได้ปีใหม่ครับทีมงานนอนหน่อยจอมพลังไปวุดถอยมาวุดถอยมาหรือหนาตั้งลำไหมตรงไปเลยพวกละแก่พวกละแวบมานี่ยิดเสียวุดดำสิ่งล่องก้อนโมรถแรงตรงไปเรื่อยเข้ามาเอาเลยโว้ยเติมเนี้ยให้เอาเล็กนั่นจานไปเอามาจานถอยมา
สายโหดเพิ่นมีขั้นเดียวครับนี่โดยน้ำแมคโครเหยียบเนี่ยโอ้บดเอาห้อยวะโอ้ยลมหันลมมองจะพุดออกยังมันได้เลยเกียรติหินใส่ยักหน่อยครับเอ้าแล้วขึ้นนอนพุ่นเมือดไม่เดินหน้าไหมเดินหน้าไปไหมน่ะเดินหน้าไหมเดี๋ยวเกตถมหลุมให้ออกไปก่อนเอาดินแข็งใส่ปลาหำเขาบ่ได้เลยว่าเอาเกตไปใส่อีกคันนั่นเอาไปใส่อีกบอมันเป็นหลุมนี่หันตกหลุมแอกมองมันเอาหางใหม่ออกปล่อยแห้งเหลวแล้วมัดแห้งนี่หันเราเรียกขาดบ่ไปเก้ไปยังล่ะเครื่องนึงไงบ่เก้เครื่องนึงบ่กระจกว่ากระจกล่องไว้ยินเนี่ยมันเหมือนแห้งนี่หันมันเป็นนอนดิมันขึ้นท้อยขึ้นนอนคือแล้วเท่
เอาดินนั่นไว้อันนี้นะโทษเอาดินนี่ไปใส่ดินตัวนี้อยู่ต่อไปจานหมูปลาต้องเหนียวหมดว่าปลาเมื่อหนึ่งนะก็คือมันสูงมันกลางๆเลยลูก เออสุดยอดจงหัวแย่งน้อยไปไหนจงหัวแย่งน้อยไปใส่หันได้เป็นยังจงไปให้หันวะ ไหนวะ จงหัวแย่งน้อยไปใส่หันเป็นยัง เป็นไงอยู่ ว่า รักกิน บ่ได้กะเท่แล้วแน่นอนมันบอลเหมือดขึ้นอีกดำลงเองวะ ที่ว่าเลี้ยงไว้ ใช้เติมใช่เนี่ย ถอย เดี๋ยวได้ โอ้ยไปใส่หันพอดีเลย จอดไปหน้าไหนมันแดง ถึงคิวเบาเหียบแล้วครับเดี๋ยวไปเอารถของมาเทกันครับมาเทดินก่อนขอบคุณที่ติดตามรับส้มไว้คลิปหนานะครับเนาะสวัสดีครับ